เหนืออีสานกลางตะวันออกรับมือพายุฤดูร้อน7 เมษายน 2568 ระวังหลังคาปลิวเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนและทะเลจีนใต้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาเสริมในขณะที่หลายพื้นที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโปรดระวังอันตรายและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นส่วนภาคใต้การกระจายตัวของฝนลดน้อยลงบ้างแต่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งอิทธิพลลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้สภาพอากาศแปรปรวนโปรดติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิด